นี้ผมจะไปออกหมายตกปลาแวดไซส์ใหญ่กันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับวันนี้ก็ไป3 คนนะครับกำลังรอเพื่อนอยู่ที่ปั๊มเห็ดบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกแล้วก็ครึ้มนะครับไม่มีแดดเลยฝนทั้งวันนะครับฝนตกทั้งวันแล้วรอเพื่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะออกไม้กันก็ประมาณ20 นาทีนะครับขี่มอเตอร์ไซค์โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายกันเลยถึงครับระหว่างเดินทางครับสะพานน้ำเชี่ยวเลยครับพายุเข้าฝนตกน้ำเดี๋ยวเราไปต่อครับผมครับมาถึงหมายแล้วครับครับมาถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเคครับไปตามครับนกเขาปะนกเขาปะขนมปังไหมปลาขึ้นเล็กโตกันปลาไม่ได้เขากินเขากันดีบ้างดีไป2 อันครับครับเสียอ้อมจะเอาขึ้นได้หรือเปล่านี่ก็ดูครับดอกนี้อยู่แน่ๆเนี่ยเนี่ยครับตัวแรกของมันนี้อ๋อแบบนะตัวไซโลจับคิปเปอร์เรียบร้อยครับถ่ายรูปไหมเดี๋ยวนี่คือดีกว่าจัมโบ้แล้วนะครับใกล้ด้วยนะครับต้องครับมาแล้วครับนี่ตัวนี้ว่ายังไงทอดตัวนี้เนาะตัวนี้ว่ายังไงทอดตัวนี้ตัวใหญ่แถมไซส์2ครับตัวที่2ไม่ใช่ไซส์2ตัวที่2นะโอ้ตัวสวยครับฝากมาฝากมาสวยเฮ้ยนี่กัดตีหางมาหางตีก็กัดครับเอาแล้วครับอยู่อยู่อยู่หรือเปล่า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 วิวิพุดพุดก็หลุดว่ะพี่ยังไม่หลุดครับอู้นานยังไม่หลุดครับมีโชว์อยู่นี่ไข่แตกแล้วเดี๋ยวแรงยังดีแรงดีแรง
กแล้วสองเก่าเฮ้ยเก่าแล้วเก่าน่าตัดแสบเดี๋ยวตัดเก่าใส่ดูเก็บไว้กันมาไม้นี่แบบแตกต้นนี้ต้นแม่ด้วย